มื่อนี้พาทุกคนมาถ่ายนอกสถานที่เนาะมื่อนี้พาทุกคนมากินซินดาเจอกับมากินกับเพื่อนเรา2 คนนี่ไปถ่ายต้นทำรักเรามาเดี๋ยวเลยค่ะจะเป็นเดี่ยวนะทุกคนนี่ตังมาได้ทุกคนเลยจ้าชอนนะคะชอนเป็นแบบกันนะคือสิบก็มาแล้วก็เดี๋ยวจะผลนี่ก็ที่เราจะออกนั่นบริยินเสียงดังขนาดให้ไปเนี่ยไม่ได้ราคาดีทุกคนมันจะโอเคมันเป็นภาษาแบบไม่ได้
คนตอนนี้เนาะเฮากะกินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะสิได้ขอตัวลาไปก่อนถ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเด้อบ๊ายบาย